สวัสดีค่ะแอนนี่นะคะปกติเนี่ยทุกคนจะรู้จักส่วนมากจะรู้จักเป็นต้มยำกุ้งใช่ไหมคะแต่วันนี้จะมาทำต้มข่าไก่รสชาตินะคะรสชาติเปรี้ยวหวานเหมาะกับฤดูใบไม้ผลิอย่างดีเลยค่ะต้มข่าไก่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็รสชาติเนี่ยถ้าใครอยากเติมเผ็ดลงไปนะคะก็เติมน้ำพริกเผาลงไปนะคะเพื่อความอร่อยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ